ครับวันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศฝนตกครับหน้าโรงเรียนครับนี่โรงเรียนผมครับโรงเรียนที่ผมเรียนครับเดี๋ยวนี้ฝนก็ตกนะครับฝนตกโรงเรียนครับโรงเรียนรอบบ้านนะครับฝนก็ตกครับทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับไม่เห็นอีแถะนะครับแต่ว่าน้ำพันทางก็สีจัดหน่อยนี่ข้างบ้านเลยครับนักเรียนไปอาศัยอยู่ผมจะซุ่มเลยด้วยครับเป็นเสียงนักเรียนนะครับเป็นคนกายบ้านนะครับคลิปนี้ก็จบซ้ำเนี่ยครับมาถ่ายบรรยากาศฝนตกเฉยๆครับ